สวัสดีค่ะกินบักพร้าวกันพี่น้องมาบักพร้าวน้ำหอมนะคะเนื้ออ่อนๆ หอมๆเราจะเอาไปทำเป็นใส่น้ำแดงลงไปแล้วก็ใส่ข้าวโพดนิดนึงนะคะทำเป็นรอยแก้วกินกันนะคะโดยจ้าซ้อนนะคะมาสับให้เรารับประทานกันนะคะมากินมาชิมกันค่ะมะพร้าวน้ำหอมของแท้นะคะพี่น้องมาจากบ้านพี่สาวยายละเอียดนะคะให้มาหนึ่งแซงเลยพี่น้องแซงหนึ่งประมาณ20หน่วยนะคะเกินแซงหรืออันนี้แซงเนาะเกินวันหนึ่งแซงนะคะประมาณ20หน่วยพี่น้องหอมหอมหวานหวานนะคะแก่เต็มที่แล้วนะคะไม่หาอะไรมารองละจ้ามาสับให้กินสดๆเลยทีเดียวเชียวนะคะหอมหวานอร่อยนี่เอาเนื้อมาดูหน่อยเนื้อมาหน่อยโอ้โหเนื้อมาดูนะคะนี่ของแท้แน่นอนนะคะพี่น้องสับออกใหม่ๆนะคะเทน้ำลงไปนะคะสดๆจากต้นสดๆจากลูกเลยเชียวนะคะอ่อนแสบนะคะกระซ้อนจะเป็นพวกคว้านลูกคว้านเนื้อนะคะคว้านเนื้อให้เราชิมกันละเอียดจะใส่ข้าวโพดลงไปด้วยแล้วก็จะใส่น้ำแดงลงไปด้วยนะคะพี่น้องเพื่อความหอมแล้วก็สีสันสวยงามแล้วก็อร่อยนะคะมากินมาชิมด้วยกันนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะลูกเล็กๆแต่อัดแน่นด้วยคุณภาพนะคะนี่ปอกใหม่ๆให้เรากินเลยทีเดียวเจียวนะคะจะสอนโอ้โหลูกนี้เนื้อพอดีมากเลยแซ่บหวานเนื้อเยอะอยู่นะคะลูกนี้นะคะเดี๋ยวมากินมาชิมกันตอนที่ใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่น้ำแดงเพื่อความอร่อยกันด้วยนะคะมาค่ะมากินมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนหวานๆกับยายละเอียดนะคะตอนนี้ยายละเอียดก็จะเอาน้ำแดงใส่ลงไปนะคะพี่น้องนะคะเราจะเอาความหวานจากน้ำแดงนะคะเอาความหวานจากน้ำแดงแล้วก็สีสันด้วยนะคะต่อไปยายก็จะมาใส่ข้าวโพดนะคะใส่ข้าวโพดลงไปเพื่อความอร่อยนะคะแต่วันนี้ไม่มีน้ำแข็งนะคะแข็งหมดพอดีนะคะแต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะเราจะเพิ่มความมันความกรุบด้วยข้าวโพดนะคะพี่น้องนี่นะคะก็จะได้สีสันนะคะข้าวโพดกับข้าวโพดแบบสีม่วงนะคะพี่น้องมีสีม่วงด้วยนะคะนี่นะคะเราจะได้สีสันสวยงามนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะเอาน้ำแข็งมาใส่ก็โอ้ยิ่งเย็นชื่นใจดีนะคะนี่นะคะเนี่ยน้องสีสันสวยงามนะคะในชิมดูสิสักคำนะคะอร่อยไหมนะคะอร่อยน้องใส่ลงไปอีกข้าวโพดใส่หมดเลยนะคะจะอร่อยนะพี่น้องเนาะข้าวโพดจะติดสีม่วงนิดหน่อยนะคะเป็นข้าวโพดสีเหลืองสีม่วงผสมกันนะคะในฝักเดียวนะคะน้องก็จะใส่เป็นแบบนี้แหละนะคะเนี่ยมากินมาชิมกันค่ะมะพร้าวอ่อนนะคะน้ำมะพร้าวอ่อนหอมหอมหวานหวานกรุบกรุบนะคะกินมาชิมกับยายละเอียดนะคะเสร็จแล้วค่ะ
พร้อมพิมพร้อมชิมค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามไม่ลืมกดกระดิ่งนะคะอย่าได้ไปพลาดคลิปอร่อยอร่อยกับยายละเอียดค่ะสิแล้วค่ะพี่น้องมากินมาชิมกับยายนะคะหอมหวานหอมหวาน